มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะกูไก่จะมาเล่ามินิซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่าเรื่องเหาะเหินเคียงคู่หงค่ะไปฟังกันเลยดีกว่าเปิดเรื่องมาราชวงศ์อู่อ๋องฉีหรือว่าช่างอุ๋นเจ๋อสมคบกับหลานเย่ยกทัพเกาะกบฏส่งกองทัพเกาะดำมาล้อมพระนครเอาไว้ฮองเต้อู่ชางหานวีหรือว่าพระเอกและสนมหนานซื่อหรือนางเอกลุกขึ้นมาต่อต้านเพื่อทวงเวลารอกองสนับสนุนมาถึงสุดท้ายทำให้กองทัพกบฏล่าถอยได้สำเร็จแต่นางเอกที่ท้องแก่ใกล้คลอดได้รับการกระทบกระเทือนในขณะต่อสู้จนชีวิตตกอยู่ในอันตรายพระเอกนางเอกใส่ชุดแดงอยู่ในพิธีแต่งงานกราบไหว้ฟ้าดินจู่ๆนางเอกก็สำลักเลือดมหาปุโรหิตรีบอุ้มทารกเบบีลูกพระเอกนางเอกออกมานางเอกบอกให้พระเอกตั้งชื่อลูกพระเอกก็ตั้งชื่อว่าเสี่ยวเฟิงหวงนางเอกบอกว่านางคงไม่ได้อยู่ดูลูกเติบโตแล้วตามคำทำนายที่เคยบอกว่าถ้าพระเอกนางเอกแต่งงานกันก็จะต้องตายจากกันไปนางเอกบอกพระเอกไม่ต้องร้องไห้แล้วก็จากไปพระเอกถามถึงวิธีเปลี่ยนโชคชะตาปุโรหิตบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่มีแต่พอเสี่ยวเฟิงหวงเกิดมาแล้วก็สามารถทำได้คือพอมีวิธีอยู่พระเอกต้องทำสัญญามีเสี่ยวเฟิงหวงเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนมหาปุโรหิตจะช่วยเปิดประตูมิติให้พระเอกนางเอกไปใช้ชีวิตด้วยกันแต่ทุกๆครั้งนางเอกอาจจะมีอายุไม่ถึง20ปีและต่อให้ทำลายคำสาปอายุสั้นนางเอกก็จะฟื้นขึ้นมาไม่ได้แล้วปุโรหิตก็ให้ปิ่นล้วนหวงแก่พระเอกซึ่งเป็นสิ่งเชื่อมต่ออย่างเดียวของพระเอกนางเอกในโลกใบนี้จังหวะที่ปุโรหิตเปิดประตูมิติวินเจ๋อก็เข้ามาแล้วใช้ดาบแทงพระเอกจนทั้ง3คนทะลุมิติมาด้วยกันอ้าวพระนางมาแล้วตัวโกงก็มาด้วยตัดภาพมาที่จวนสกุลช้างแขวนไปเฟิงมีงานแต่งระหว่างคุณชายช้างหรือพระเอกในชาตินี้กับอีหลานฮูหยินผู้เฒ่าส่วนหนานซื่อหรือนางเอกในชาตินี้ถูกขังอยู่ในห้องเก็บฟืนแบบใกล้ตายแล้วพระเอกกับกำลังจะเข้าหอแต่จู่ๆพระเอกในร่างที่ทะลุมิติมาก็จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชาติที่แล้วได้ตัดภาพมาก่อนหน้านี้ในชาตินี้ร่างพระเอกเนี่ยนิสัยไม่ดีทอดทิ้งไม่ดูแลนางเอกโกรธที่นางเอกมีลูกให้ไม่ได้ก็เลยมารักกับนางเอกเข้ามาต่อว่าแต่พระเอกไม่สนบอกผู้ชายมีเมีย3คน4คนเป็นเรื่องปกติจะแต่งมาเป็นฮูหยินรองพอนางเอกไม่ยอมพระเอกเลยให้คนจับนางไปขังในห้องเก็บฟืนพระเอกในร่างคนดีพอจำเหตุการณ์ในอดีตได้ก็รู้ว่าตัวเองทำเลวไว้ยังไงพยายามรบเร้าจะอุ่นเตียงแต่พระเอกรังเกียจบอกงานแต่งให้พอแค่นี้แล้วก็ห้ามไม่ให้ต่อว่านางเอกอีกจนชีสงสัยว่าทำไมพระเอกถึงเปลี่ยนไปเป็นคนละคนช่วยสาวใช้เอาข้าวมาให้พูดจาไม่ดีกับนางเอกแล้วก็หยิบไม้จะมาตีนางเอกหยิบปิ่นปักผมเตรียมเป็นอาวุธจะจัดการแต่พระเอกเข้ามาก่อนแล้วไล่ช่วยออกไปพระเอกจะเข้าไปหานางเอกแต่ถูกนางเอกตบหน้าพระเอกคิดว่านางเอกคงจำตัวเองไม่ได้พอเปิดเสื้อดูก็เห็นปานแดงที่หน้าอกเหมือนที่นางเอกเคยมีในชาติที่แล้วนางเอกไล่พระเอกออกไปพระเอกบอกว่าต่อไปนี้จะอยู่เคียงข้างนางเอกกลับใช้ปิ่นปักผมปักที่คอพระเอกจนเลือดไหลส่วนอยู่หน้าประตูเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดมาฟ้องฮูหยินผู้เฒ่าว่านางเอกล่อลวงพระเอกไปที่ห้องเก็บฟืนนางเอกบอกว่าตอนนี้พระเอกไม่ใช่สามีของนางอีกแล้วก็จะแทงพระเอกซ้ำแต่พระเอกจับนางเอกมาก่อนเลยบอกว่าถ้านางเอกหายโกรธถึงจะยอมปล่อยฮูหยินผู้เฒ่ากับมาถึงห้องเก็บฟืนพอรู้ว่านางเอกทำร้ายพระเอกก็จะให้พระเอกเขียนใบหย่าแล้วไล่นางเอกออกไปจากที่นี่นางเอกจะเถียงก็ถูกพระเอกสกัดจุดจนสลบแล้วบอกฮูหยินผู้เฒ่าว่าค่อยคุยกันพรุ่งนี้พระเอกนอนมองหน้านางเอกที่กำลังหลับอยู่นางเอกตื่นก็ตกใจถามพระเอกว่าทำอะไรนางหรือเปล่าพระเอกบอกว่าที่ควรทำก็ทำไปหมดแล้วอ้าวนางเอกทวงใบหย่าพระเอกก็แถบอกไม่เคยพูดเลยว่าจะหย่าแต่จะอยู่กับนางไปชั่วชีวิตนางเอกสวนหมัดเข้าที่เบ้าตาจนพระเอกออกจากห้องพร้อมตาเขียวช้ำโอ้ยฉันขำฮูหยินผู้เฒ่าเห็นพระเอกตาเขียวก็ตกใจแต่ถามว่าเอาใบหย่ามาด้วยไหมพระเอกยืนยันว่าจะไม่หย่าเด็ดขาดคนรับใช้รีบเสริมบอกตอนนี้ทางการกำลังตรวจสอบคุณสมบัติผู้สืบทอดแต่ละจวนถ้ามีข่าวลือหลุดไปว่าพระเอกหย่าแล้วแต่งใหม่คงไม่ดีแน่พอฮูหยินผู้เฒ่าได้ยินก็บอกไม่ต้องพูดละเรื่องหย่าเอาไว้ก่อนแล้วบอกให้พระเอกรับปาก2ข้อคือห้ามใช้ชีวิตเสเพลไปวันๆให้ตั้งใจเรียนรู้การดูแลกิจการให้ดีอีกข้อนึงคือให้ปฏิบัติกับอย่างยุติธรรมพระเอกรีบบอกว่าตัวเองจะปฏิบัติกับเหมือนน้องสาวแท้ๆแล้วไปเลยจ้าก็เลยเร่งให้ฮูหยินผู้เฒ่าจัดการกับนางเอกแต่ฮูหยินผู้เฒ่าบอกยังมีเวลาอยู่รอให้ผ่านช่วงตรวจสอบจากทางราชสำนักไปก่อนจริงๆก็ไม่ได้จริงใจกับฮูหยินผู้เฒ่ารับหลังก็ไปนินทาว่าเป็นยายแก่ที่ดีแต่ปากคิดแต่จะรักษากิจการไว้เท่านั้นแหละนางเอกเดินออกจากห้องแต่ก็รู้ตัวว่าซ่อนตัวอยู่พร้อมแผนกลั่นแกล้งคือชีถือตุ๊กตาคุณใส่ไว้ในมือเธอ
อีโยนชุดให้นางเอกบอกว่าอีก3วันจะเป็นวันเกิดนางให้นางเอกปักลวดลายบนผ้าให้ด้วยถ้าไม่ทำตามนะจะขายนางเอกให้หอคณิกาส่วนพระเอกยกอาหารเย็นมาให้นางเอกถึงห้องบอกให้กินตอนร้อนๆนางเอกเปิดประตูมารับแล้วก็ปิดประตูใส่หน้าพระเอกทันทีพระเอกขอกลับมานอนห้องบอกตอนนี้อากาศเย็นนอนข้างนอกเดี๋ยวเป็นหวัดแล้วแกล้งจามนางเอกก็เปิดประตูโยนผ้าห่มมาให้แล้วก็ไล่พระเอกไปเลยโถน่าสงสารแล้วพอนางเอกปักเสร็จอีก็บอกว่าลายที่นางเอกปักเนี่ยนะเชยไปหน่อยแต่ฝีมือพอใช้ได้พอฮูหยินผู้เฒ่าเดินผ่านมาก็แกล้งเข้าไปเอาใจโชว์ลายปักที่ชุดบอกนางเอกทำให้เป็นของขวัญวันเกิดแล้วนางก็แกล้งไม่สบายแน่นหน้าอกขยับเสื้อให้หุ่นกระดาษตกลงที่พื้นที่หลังหุ่นนะมีเวลาตกฟ้าของตัวเองด้วยฮูหยินผู้เฒ่าเลยสั่งให้จับนางเอกไว้ข้อหาทำคุณใส่ทำร้ายคนโอ้โหเข้าแผ่นอีค่ะพระเอกมาหานางเอกที่ห้องฮูหยินผู้เฒ่าตามเข้ามาติดๆแล้วตะโกนบอกให้คนนางเอกบอกนางไม่ได้ทำอะไรผิดอีก็แกล้งเล่นละครบอกถ้านางเอกเกลียดตัวเองมากนางจะไปจักสกุลช้างก็ได้แต่ทำไมนางเอกต้องใช้วิธีตำช้าแบบนี้บอกว่าฮูหยินผู้เฒ่าเกลียดการใช้คุณใส่ที่สุดคนฝ่าฝืนต้องถูกลงโทษด้วยกฎตระกูลชุยมารายงานว่าหาตุ๊กตาเจอแล้วก็ยื่นตุ๊กตาขอบุตรให้ฮูหยินผู้เฒ่าจ้าอีตกใจที่ไม่ใช่ตุ๊กตาคุณใส่ที่นางแอบเอามาซุกไว้แล้วนางเอกก็แกล้งเล่นละครบอกตุ๊กตาขอบุตรนางหามาอย่างลำบากเลยนะตอนนี้สกุลช้างไกลจะไม่มีทายาทแล้วเดินไปบีบน้ำตากับพระเอกเนียนๆทำเอาพระเอกเหวออีมีพิรุษนางเอกก็เลยแย่ว่าหรือจะเป็นฝีมืออีทำเพื่อใส่ร้ายนางอีรีบปฏิเสธหันไปพูดเสียง2เสียง3กับฮูหยินผู้เฒ่าว่าฉี่ไม่รู้เรื่องฮูหยินผู้เฒ่าก็หูหนวกตาบอดบอกตัวเองเชื่ออีบอกเรื่องนี้ต้องมีคนใส่ร้ายแล้วก็บอกให้จบกันแค่นี้พระเอกไม่ยอมบอกให้อีมาขอโทษอีก็ยอมแต่ในใจก็ยังคิดแค้นจะเอาคืนนางเอกให้ได้บนรถม้าชางวินเจอหรือตัวร้ายที่ก่อกบฏชาติที่แล้วก็ถืออัฐิของแม่ตัดภาพไปตอนที่แม่ใกล้ตายเคยฝากฝังให้วินเจอคิดหาทางเอาอัฐิของนางไปฝังในสุสานบรรพบุรุษสกุลช้างให้ได้ถึงจะนอนตายตาหลับพอรถม้ามาถึงจวนสกุลช้างวินเจอก็บอกกับอัฐิของแม่ว่าจะเอาทุกอย่างที่เคยเป็นของพวกเรากลับมาให้ได้เอาอะไรก่อนพระเอกเอาดอกไม้ใส่แจกันมาให้นางเอกแต่ถูกนางเอกคว้างหนังสือใส่แล้วไล่ให้ออกจากห้องพระเอกบอกวันนี้ตัวเองต้องไปนับของบรรณาการก่อนไปก็กำชับนางเอกว่าอยู่คนเดียวก็อย่าลืมกินข้าวด้วยคนร้ายที่ได้รับคำสั่งจากอีเป่าควันมาในห้องจนนางเอกสลบแล้วก็ปีนหน้าต่างเข้ามาหวังจะขืนใจนางเอกแต่พอคนร้ายเข้าใกล้ก็ถูกนางเอกเอากรรไกรจ่อคอที่แท้นางเอกแกล้งสลบจ้าช่วยมารายงานฮูหยินผู้เฒ่าเรื่องนางเอกอีเปิดประตูห้องเข้ามาก็เจอนางเอกยืนจ้องคนร้ายที่ถูกปิดปากมัดติดกับโต๊ะนางเอกบอกฮูหยินว่าผู้ชายคนนี้คือโจรข่มขืนที่ชื่อเสียงเฉาโฉในแคว้นไปเฟิงจังหวะนั้นพระเอกเดินมาบอกจวนสกุลช้างป้องกันแน่นหนาคนร้ายจะเข้ามาได้ยังไงแล้วก็มองไปที่อีช่วยร้อนตัวรีบคุกเข่าบอกนางไม่รู้พระเอกก็เอาผ้าที่อุดปากคนร้ายออกคนร้ายบอกนางเอกเป็นคนที่เรียกเข้ามาพอนางเอกถามหาหลักฐานมันก็อึกอักมองไปที่อีแล้วกำลังจะสารภาพแต่อีก็ชักมีดออกมาปาดคอจนคนร้ายตายคาที่นางเอกบอกว่าอีเด็ดขาดมากหรือว่าจริงๆแล้วกลัวจะถูกซัดทอดอีรีบแก้ตัวว่านางกลัวคนร้ายจะพูดอะไรที่ไม่ดีกับสกุลช้างที่นางทำไปก็เพื่อสกุลช้างล้วนๆแต่โดนสงสัยอย่างไร้เหตุผลอีแกล้งเล่นละครต่อจะเอามีดมาฆ่าตัวตายเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ฮูหยินผู้เฒ่าก็ยังตาบอดไม่เลิกบอกอีผู้จามีเหตุผลนางเอกต่างหากมีความสัมพันธ์คลุมเครือกับโจรถ้าข่าวหลุดไปก็จะทำลายชื่อเสียงสกุลช้างพระเอกปกป้องบอกนางเอกต่างหากที่เป็นผู้เสียหายฮูหยินผู้เฒ่าเลยบอกว่าพ้นช่วงตรวจสอบแล้วให้กำจัดนางเอกไปซะแต่พระเอกจับมือนางเอกบอกจะเก็บนางเอกไว้จนฮูหยินผู้เฒ่าสั่งลงโทษพระเอกซึ่งพระเอกก็โดนโบยจนเลือดอาบที่หลังนางเอกบอกให้หยุดแล้วก็ให้พระเอกกับตัวเองจบความสัมพันธ์แต่เพียงแค่นี้พระเอกบอกว่าตัวเองทนได้ให้คิดซะว่าเป็นการไถ่โทษสำหรับเรื่องตำช้าที่ตัวเองเคยทำฮูหยินผู้เฒ่าก็บอกว่าพระเอกเนี่ยลุ่มลงจนขาดสติแล้วสั่งให้โบยต่อพระเอกนั่งกินยาที่นางเอกป้อนอย่างมีความสุขชมนางเอกว่าอ่อนโยนเหลือเกินนางเอกก็เลยเอาผ้าเช็ดหน้ายัดปากพระเอกซะเลยบ่นว่าพูดมากพระเอกบอกว่าผ้าเช็ดหน้าก็ยังอร่อยจนนางเอกหมั่นไส้เอามือมากดแผลที่หลังพระเอกจนพระเอกต้องร้องขอชีวิต อีเอายามาให้พระเอกบอกว่าพระเอกกินยาสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้ต้องกินยาที่ปรุงมาพิเศษเท่านั้นนางเอกเลยบอกอ่ะงานหน้าที่ดูแลยกให้อีก็แล้วกันแต่พระเอกรีบเบรกว่าไม่ต้องแล้วสั่งห้ามไม่ให้อีเข้ามาในห้องนี้อีกให้คิดว่าตัวเองคนเก่าตายไปแล้วอีโมโหลุกขึ้นถามว่านางเอกกรอกยากล่อมวิญญาณให้พระเอกกินหรือไงพระเอกไม่เหมือนเดิมเลยแต่พระเอกบอกว่าไม่ว่าจะชาติไหนก็จะรักนางเอกคนเดียวอีบอกนางจะทำให้พระเอกเห็นท่าแท้นางเอกให้ได้แล้วก็เดินจากไปเสร็จปุ๊บนางก็วิ่งจันไปใส่ไฟนางเอกจ้าฮูหยินผู้เฒ่ามีอาการไอแต่ยังปลอบใจว่า
ปิ่นล้วนห่วงต้องตกเป็นของอีแน่นอนจู่ๆช่วยก็วิ่งมารายงานอะไรไม่รู้จนฮูหยินผู้เฒ่าโมโหกระแทกถ้วยชาอย่างแรงนางเอกนั่งหลับที่ข้างเตียงพอพระเอกตื่นก็เอามือแตะหน้าผากนางบอกชาตินี้เราต้องมีชีวิตที่ดีนางเอกตื่นมาปัดมือพระเอกทิ้งพระเอกบอกว่าตอนนี้นางไม่เรียกตัวเองว่าคนบ้าตัณหาแสดงว่านางเริ่มมีใจอีกครั้งหนึ่งนางเอกเอามือกดที่แผลพระเอกแต่พระเอกจับมือนางเอกมาแนบอกนางเอกชักมือกลับแล้วบอกข่าวร้ายพระเอกว่าช่างวินเจอกลับมาแล้ววินเจอนั่งคุกเข่าหน้าจวนสกุลช่างอีเดินมาเจอวินเจอขอร้องให้เอาอัฐิแม่ตัวเองเข้าไปอยู่ในสุสานบรรพบุรุษอีบอกว่าตอนนั้นแม่วินเจอเพ้อฝันอยากเป็นภรรยาเอกเลยใช้คำสาปทำร้ายฮูหยินผู้เฒ่าเลยถูกขับไล่ออกไปก็ถือว่าเป็นคนมีความผิดจะให้เข้ามาที่สุสานบรรพบุรุษไม่ได้วินเจอเลยขอร้องให้อีไปขอความเมตตาจากฮูหยินผู้เฒ่าแน่นอนว่านางไม่ยอมถามว่าจะมาบังคับให้นางตกลงหรือยังไงอีมีแผนบอกวันที่15เดือนหน้าก็ต้องเข้าวังแล้วถ้าทำให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตก็จะไม่เป็นผลดีกับสกุลชางแล้วกระซิบแผนการให้ฮูหยินผู้เฒ่าพระเอกฝันว่าใส่ชุดแดงวิ่งตามหานางเอกแต่พอเจอนางเอกก็ถูกมีดแทงทะลุท้องซึ่งคนแทงก็คือวินเจอพอพระเอกตื่นก็โผล่ไปโอบแล้วจูบนางเอกเลยจ้าพระเอกบอกนางเอกว่าจะไม่ยอมให้วินเจอทำร้ายนางได้อีกต่อไปนางเอกบอกว่าวินเจอไปจากสกุลชางตั้งแต่10 กว่าปีแล้วตัวเองไม่รู้จักกันซะหน่อยคนที่ทำร้ายตัวเองมาแต่ไหนแต่ไรก็คือพระเอกบอกว่าจะไม่ทำอีกแล้วอีเปิดประตูมาหาว่านางเอกยั่วยวนพระเอกว่านางเอกว่าหน้าด้านไร้ยางอายแล้วก็บอกต่อว่าฮูหยินผู้เฒ่าบอกถ้าพระเอกจะรั้งตัวนางเอกไว้นางเอกก็ต้องเรียนรู้การบริหารจวนเรื่องแรกที่มอบหมายก็คือต้องจัดการวินเจอให้ได้ที่แท้แผนของอีก็คือถ้านางเอกรับปากวินเจอก็เป็นการล่วงเกินฮูหยินผู้เฒ่าแต่ถ้าไม่รับปากก็ล่วงเกินวินเจอทั้งสองทางนางเอกก็จะใช้ชีวิตลำบากเช่นกันนางเอกเดินออกมาหาวินเจอบอกว่ามีตัวเลือกให้2ทางคือเอาอัฐิฝังจวนสกุลชางแล้วให้วินเจอคอยเฝ้าอยู่ที่นั่นหรือไม่ก็ให้วินเจอกลับมาอยู่จวนสกุลชางแต่ต้องลืมเรื่องเอาอัฐิเข้าสุสานบรรพบุรุษนางเอกบอกว่าถ้าวินเจอไม่เลือกก็ไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่าเป็นวินเจอตัวจริงวินเจอบอกว่าตัวเองมีจี้หยกมรดกตกทอดของสกุลชางแต่นางเอกสวนกลับบอกจี้ของปลอมก็มีเยอะแยะจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าคือของจริงพระเอกบอกนี่สงสัยเป็นความคิดอีแน่นอนแต่อีก็บอกว่าเป็นความคิดฮูหยินผู้เฒ่าที่ต้องการทดสอบความสามารถนางเอกต่างหากพระเอกเตือนอีว่าก่อกรรมไว้มากระวังต้องรับผลกรรมเด้อนางเอกรู้ทันบอกวินเจอว่าที่กลับมาคราวนี้ก็กะจะใช้อัฐิแม่เป็นข้ออ้างในการกลับมาต่างหากสุดท้ายจะเลือกยังไงก็แล้วแต่วินเจอว่าแล้วก็เดินเข้าจวนวินเจอเดินตามเข้ามาพระเอกบอกว่าวินเจอเป็นพวกชอบแย่งของคนอื่นมาตั้งแต่เด็กแย่งบัลลังก์แย่งคนรักวินเจอบอกว่าสักวันตำแหน่งผู้นำสกุลชางต้องเป็นของตัวเองอีวิ่งมารายงานฮูหยินผู้เฒ่าฟังแล้วหัวเราะบอกนางเอกมีความกล้าเหมือนตัวเองอีแปลกใจที่ฮูหยินผู้เฒ่าไม่โกรธที่นางเอกให้วินเจอเข้ามาได้ฮูหยินผู้เฒ่าบอกว่าวินเจอจงใจกระพือเรื่องนี้ให้คนรู้กันไปทั่วถ้าไม่ให้เข้ามาก็จะยิ่งถูกนินทาลับหลังบอกนี่เป็นกลยุทธ์ชั้นยอดเป็นการถอยเพื่อรุกตั้งหากแล้วก็บอกให้อีเรียนรู้เอาไว้อีแอบมาหาวินเจอที่ห้องตอนดึกวินเจอบีบคอนางเลยจ้าถามว่าจะทำอะไรอีบอกว่าถ้าวินเจออยากเป็นผู้สืบทอดตระกูลตัวเองสามารถช่วยได้คนชั่วไปเข้ากันซะงั้นพระเอกนั่งยิ้มรอนางเอกป้อนยานางเอกถามว่ามองพอยังพระเอกก็บอกยังไงก็ไม่มีวันพอแหมหยอดตลอดนะพระเอกฉันนางเอกจะลุกหนีให้พระเอกกินยาเองแต่พระเอกก็อ้อนบอกตอนตัวเองวิ่งไปหานางเอกแผลก็ปริแล้วทำใส่ตาอ้อนวอนจนนางเอกใจอ่อนยอมป้อนยาอีกครั้งส่วนวินเจอถามอีว่าที่จะช่วยตัวเองอีต้องการอะไรอีบอกว่านางต้องการแค่พระเอกเดือนหน้าตระกูลชางจะส่งของบรรณาการเข้าวังตัวเองจะหาข้ออ้างให้ฮูหยินผู้เฒ่าไปด้วยไม่ได้ถึงตอนนั้นก็ให้วินเจอฆ่าฮูหยินผู้เฒ่าซะแล้วอีก็แอบใส่ผงสีขาวไปในยาของฮูหยินผู้เฒ่าด้วยนางเอกเอาข้าวมาให้แต่พระเอกแกล้งนอนเจ็บกะจะให้นางเอกมาป้อนแต่นางรู้ทันจ้าจะเข้าไปเอาเรื่องพระเอกกลายเป็นเสียหลักล้มลงบนเตียงพร้อมกันซะงั้นแล้วทั้งคู่ก็มองตากันนางเอกบอกให้พระเอกปล่อยเตือนว่าจะนับถึง3แต่พอนับแค่1ก็ชกที่หน้าอกจนพระเอกกระเด็นตอนนี้เองช่วยมาตามทั้งคู่ไปเจอฮูหยินผู้เฒ่าพระเอกเห็นแล้วก็ถามว่าทำไมอาการของฮูหยินผู้เฒ่าดูร้ายแรงฮูหยินผู้เฒ่าบอกว่านางอาจจะแก่แล้ววันแรกแค่ไอนิดหน่อยแต่กินยาไปก็ไม่ดีขึ้นเลยบอกให้พระเอกจัดการเรื่องส่งของบรรณาการเข้าวังซะย้ำให้ระวังเรื่องความปลอดภัยพระเอกงงว่าฮูหยินผู้เฒ่านะแข็งแรงมาตลอดไม่รู้ว่าทำไมครั้งนี้ป่วยหนักได้แล้วบอกนางเอกว่ามีลางสังหรณ์ว่าการเดินทางเข้าวังครั้งนี้จะไม่สงบด้านฮูหยินผู้เฒ่านอนไออย่างหนักแล้วก็เรียกหาอีแต่คนที่เข้ามาเป็นนางเอกจ้าขบวนส่งของบรรณาการเริ่มออกจากจวนสกุลชางแล้วแต่ระหว่างทางก็มีกลุ่มโจรมาดักรอ
พวกโจรใช้ผ้าดำปิดพรางใบหน้าหัวหน้าโจรเปิดดูรถม้าไม่เจอพระเอกนางเอกแต่พระเอกนางเอกโผล่มาจากข้างหน้าจ้าพระเอกถามว่าทำไมต้องรอโจมตีขบวนด้วยหัวหน้าโจรสั่งให้ลูกน้องจัดการซะระหว่างไฟกันนางเอกใช้ปิ่นปักผมปักไปที่คอโจรแล้วนางก็เห็นภาพชาติที่แล้วขึ้นมาที่ตัวเองต่อสู้กับพวกกบฏพระเอกสู้กับหัวหน้าโจรจนหัวหน้าโจรบาดเจ็บที่แขนแล้วหัวหน้าโจรกับสมุนก็ล่าถอยไปนางเอกบอกภาพในห้วงสมองเมื่อกี้ทำให้ตัวเองรู้สึกเศร้ามากอีทำแผลที่แขนให้วินเจอแล้วบ่นว่าโอกาสมาถึงแล้วแต่วินเจอก็ยังคว้าไว้ไม่ได้วินเจอบอกว่าพระเอกเตรียมตัวมาดีผู้ติดตามก็มีแต่ยอดฝีมือแต่สงสัยว่านางเอกเป็นใครทำไมมีฝีมือแบบนี้อีบอกว่าเมื่อก่อนนางเอกก็ดูซื่อๆโง่ๆอยู่แต่ช่วงหลังกลายเป็นคนดื้อรั้นอีบอกว่าหูหยินผู้เฒ่าคงใกล้ตายแล้วตัวเองจะต้องเอาปิ่นล้วนห่วงมาให้ได้แล้วบอกให้วินเจอรีบฆ่านางเอกซะวินเจอถามอีว่าต้องการแค่ตัวพระเอกจริงดิอีคิดในใจว่าถ้าตัวเองได้พระเอกมาก็ไม่มีทางปล่อยให้วินเจอขึ้นเป็นผู้นำสกุลช้างได้หรอกส่วนวินเจอก็คิดเหมือนกันว่าถ้าตัวเองได้ทุกอย่างที่ต้องการก็จะไม่มีทางปล่อยให้อีมีชีวิตรอดแหมผีเน่ากับโลงผุที่แท้ทรูนางเอกมาช่วยพระเอกแต่งตัวแล้วบอกแผลพระเอกเกือบหายดีแล้วแต่พอสู้กันในป่าแผลก็ปริอีกแล้วพระเอกบอกต่อไปจะดูแลตัวเองจะได้อยู่กับนางเอกนานๆแล้วดึงนางเอกมานั่งตักโอบนางเอกไว้คราวนี้นางเอกแอบยิ้มนะคะเอายามาให้แต่หูหยินผู้เฒ่านอนปากซีดอยู่ที่โต๊ะพอเช็คดูก็เจอว่าไม่หายใจแล้วจ้าเลยพูดว่าในที่สุดยายแก่ก็ไปปรโลกสักทีแล้วนางก็ค้นห้องหาปิ่นหลวนห่วงแต่นางหาไม่เจอเลยมาค้นที่ตัวหูหยินผู้เฒ่าแต่จู่ๆหูหยินผู้เฒ่าก็ลืมตาขึ้นมาหูหยินผู้เฒ่าถามเสียงเย็นว่าหาอะไรอยู่เสียแรงที่นางเชื่อแล้วก็รักนึกไปถึงว่ากลายเป็นเลี้ยงเสือเอาไว้จะหนีแต่พระเอกนางเอกก็เปิดประตูเข้ามาภาพตัดไปตอนที่นางเอกเข้ามาในห้องหูหยินผู้เฒ่าบอกว่าตัวเองสงสัยว่านางอาจจะไม่ได้ป่วยแต่โดนวางยาแล้วบอกว่าถ้าไม่เชื่อให้หยุดยาที่เอามาให้ทุกวันแล้วอาการป่วยอาจจะดีขึ้นพอตัดมาที่ปัจจุบันพยายามจะอ้อนวอนแต่หูหยินผู้เฒ่าไม่ให้อภัยแล้วสั่งให้จับตัวนางไปขังในห้องเก็บฟืนวินเจอฝันถึงตอนที่ตัวเองเป็นกบฏชาติที่แล้วต่อสู้กับพระเอกนางเอกพอตื่นขึ้นมาก็จำเรื่องราวชาติที่แล้วได้มันก็หัวเราะเหมือนคนบ้าพระเอกช่วยนางเอกถอดตุ้มหูแล้วจูบที่หน้าผากพระเอกหยิบปิ่นล้วนห่วงจากกล่องแล้วบอกหูหยินผู้เฒ่าให้นำมามอบให้นางเอกบอกให้นางเอกดูแลให้ดีเพราะว่าปิ่นล้วนห่วงมีความหมายระหว่างทั้งคู่มากเป็นพิเศษนางเอกบอกหลายวันนี้ตัวเองคิดแล้วฝันมากมายความทรงจำต่างๆก็ไหลมาทำให้ปวดหัวเหมือนหัวจะแตกเป็นเสี่ยงพระเอกอุ้มนางมานอนแล้วบอกพรุ่งนี้เป็นวันเกิดครบรอบ20 ปีของนางจะจัดงานฉลองให้แต่นางเอกก็บอกว่าไม่ต้องวินเจอใช้ดาบตัดโซ่ทองห้องเก็บฟืนแล้วเข้าไปช่วยร้องให้ช่วยบอกตัวเองรู้ความลับกับปิ่นหลวนห่วงแล้วอาจเป็นประโยชน์กับวินเจอได้พอกระซิบบอกความลับปุ๊บวินเจอก็ใช้ดาบแทงจนตายบอกว่าตอนนี้หมดประโยชน์แล้วแม่พระเอกเข้าครัวทำบะหมี่อายุยืนให้นางเอกด้วยตัวเองแล้วก็ห้ามใครมายุ่งแต่คนรับใช้ทักว่าน้ำยังไม่ได้ต้มเลยนะพระเอกเลยต้องทำมาอีกครั้งไหวไหมเนี่ยนางเอกจิตใจว้าวุ่นจะเสียบปิ่นหลวนห่วงแต่ว่าทำหลุดมือตกพื้นพระเอกยกบะหมี่อายุยืนมาเสิร์ฟให้แล้วบอกว่าบะหมี่ดีไม่ได้อยู่ที่หน้าตาให้นางเอกลองชิมดูช่วยมาบอกพระเอกว่าเครื่องบรรณาการที่ส่งเข้าวังเกิดมีปัญหาแล้วตามพระเอกไปพบผู้สูงศักดิ์ที่มาจากในวังพอพระเอกเดินตามออกมาช่วยสารภาพว่าหูหยินผู้เฒ่าให้หลอกพระเอกออกมาเพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าตายแล้วนางเอกกินบะหมี่อายุยืนก็แทบจะคายทิ้งทันทีเพราะเค็มมากนึกว่าพระเอกทำขวดเกลือหกใส่ไม่ไหวแล้วอินเจอมันก็เดินเข้ามาในห้องตอนนี้ด้านพระเอกก็เข้าไปที่ห้องเก็บฟืนหูหยินผู้เฒ่าบอกตัวเองส่งคนไปตรวจวินเจอแต่พบเพียงแค่ห้องว่างเปล่าพระเอกคิดได้ว่าเป้าหมายวินเจอไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติแน่ก็เลยรีบวิ่งกลับไปดูนางเอกซึ่งนางเอกก็กำลังสู้กับวินเจออยู่จนนางเอกพลาดท่าถูกวินเจอใช้ดาบจ่อคอนางเอกถามว่าถ้าต้องการความมั่งคั่งทำไมต้องถึงกับฆ่าคนด้วยวินเจอบอกว่าบุญคุณความแค้นของพวกเรามีมากกว่านั้นเดี๋ยวนางเอกจะเข้าใจเองว่าแล้วก็สกัดจุดจนนางเอกสลบพระเอกมาถึงก็ไม่เจอใครแล้วหูหยินผู้เฒ่าตามมาบอกวินเจอไม่น่าจะหนีออกไปจากจวนแต่น่าจะไปที่สถานที่ต้องห้ามของสกุลวินเจอใช้พลังจากปิ่นหลวนห่วงว่าพานางเอกมาที่สถานที่ต้องห้ามปิ่นวิเศษพอพระเอกตามมาถึงวินเจอก็ใช้ปิ่นแทงท้องนางเอกจนนางเอกกระอักเลือดนางเอกจำเรื่องราวชาติที่แล้วได้ทั้งหมดปิ่นหลวนห่วงเกิดมีแสงประกายออกมาแล้วทั้ง3คนก็วาร์ปหายไปเลยภาพตัดไปที่เมืองตงหลันซึ่งเป็นเมืองที่มีอำนาจมากกว่าผู้ชายอะไรคะเนี่ยเริ่มชาติใหม่อีกแล้วหรอที่ท้องพระโรงขุนนางหญิงกำลังรายงานต่อราชินีว่าอีก3 เดือนองค์หญิงจะอายุครบ20ตามกฎบรรพชนต้องแต่งงานก่อนอา
ยุ 20 ถึงจะมีคุณสมบัติในการสืบทอดบัลลังก์และครอบครองปิ่นหลวนหวงสมบัติประจำแคว้นราชินีบอกว่านางก็ทำอะไรไม่ได้เพราะองค์หญิงเลี่ยงการแต่งงานองค์หญิงแคว้นตงหลันหรือนางเอกนอนฝันถึงพระเอกในชาติก่อนพอสะดุ้งตื่นมองไปรอบๆก็มีแต่ภาพเหมือนขององค์ชายแคว้นต่างๆติดไว้รอบห้องนางเอกรู้แล้วว่านางผ่านประตูมิติมาอีกชาติหนึ่งแล้วคนรับใช้เข้ามาบอกว่าพ่อแม่สั่งไว้ให้นางเอกดูภาพเหมือนให้หมดก่อนจะออกไปได้แล้วก็มีคนมาเคาะห้องพอนางเอกไปเปิดประตูก็จำได้ว่าคือปุโรหิตในชาติแรกนางเอกถามปุโรหิตหรือว่าตรงหัวว่าพระเอกอยู่ไหนตรงหัวบอกว่าเรื่องมันยาวนางเอกบอกว่าเอาสั้นๆตรงหัวทำมือบอกให้จ่ายเงินมาก่อนโอ้นางเอกบ่นว่าหน้าเงินแล้วถามว่าเคยเห็นองค์หญิงที่ไหนพกเงินบ้างราชินีคุยกับราชาว่าราชครูยังทำนายไม่ได้ราชครูเดินเข้ามาราชินีก็ถามว่าบุพเพนางเอกอยู่ที่ใดราชครูบอกว่าทำนายออกมาได้สัญลักษณ์เฉียนชี้ไปที่ทิศตะวันตกตำแหน่งอยู่ที่ซีหลิงราชินีบอกจะออกคำสั่งให้ราชาซีหลิงส่งองค์ชายมาที่นี่สัก 2-3 คนจะได้รอเลือกราชบุตรเขยส่วนนางเอกค่ะสุดท้ายก็ยอมควักเงินให้ตรงหัวมากระซิบบอกว่าการบุกเข้ามาของอุนเจ๋อทำให้ห้วงมิติเกิดผลกระทบลูกโซ่เกิดสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้เช่นคนที่ไม่ควรโผล่ก็โผล่มาคนที่ควรจะโผล่กลับหายไปเคราะห์ที่ควรจะเกิดกับนางเอกก็อาจจะไปเกิดกับคนอื่นนางเอกถามว่าจะใช้ปิ่นหลวนหวงเปิดประตูมิติอีกครั้งยังไงแต่ตรงหัวไม่บอกเพราะเป็นความลับสวรรค์ไม่มีใครคาดการตอนจบได้ก่อนไปยังบอกว่าชาตินี้พระเอกจะมีฝ่ายแดงที่หัวไหล่ถ้าปิ่นหลวนหวงถูกทำลายพระเอกนางเอกจะต้องตายไปสู่ห้วงมิติอื่นไม่ได้อีกวิชาลับก็จะใช้ไม่ได้ผลนางเอกโวยวายว่าตรงหัวไปโดยยังไม่บอกเลยนะว่าพระเอกอยู่ไหนนางเอกได้แต่มองภาพเหมือนในห้องแล้วจัดการวาดภาพเหมือนของพระเอกออกมาเองจ้านางเอกเอาภาพให้กับทหารหญิงให้ไปเดินไล่ดูตามถนนจู่ๆพระเอกที่กำลังมีเรื่องก็ถูกทีจากสำนักศึกษาออกมาทหารหญิงเห็นปุ๊บรีบตะโกนบอกนางเอกว่าเจอตัวแล้วพอเห็นภาพเหมือนที่ไม่เหมือนสกนิดฉันถึงมากจ้าว่าทหารหญิงไปเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าถูกคนอ้อยนางเอกเดินมาหาพระเอกทหารหญิงเลยพวกที่มีเรื่องกับพระเอกไปนางเอกบอกให้พระเอกกลับไปกับนางแต่พระเอกบอกว่านางเอกน่าจะจำคนผิดแล้วตัวเองชื่อว่าชางหานวี่เป็นเด็กรับใช้ของสำนักศึกษานางเอกเปิดเสื้อพระเอกมาดูเห็นฝ่ายแดงตรงตามที่ตรงหัวบอกก็บอกว่าตัวเองถูกใจพระเอกแล้วก็ชวนพระเอกแต่งงานจนพระเอกตกใจนางเอกสั่งให้ทหารหญิงพาพระเอกกลับไปเลยจ้าทหารหญิงมารายงานว่าพระเอกหนีไปแล้วคือพระเอกกระล่อนมากเดี๋ยวอ้างปวดหัวปวดท้องเดี๋ยวก็หิวจนสุดท้ายหนีไปได้นางเอกถึงกับบ่นว่าถึงพระเอกเสียความทรงจำแต่ก็ยังฉลาดแล้วก็ล่อนเหมือนเดิมนางเอกก็เห็นนะจ้าว่าพระเอกไปหลบหลังก้อนหินเลยแกล้งเดินไปหาอีกทางนึงตัดภาพไปที่สาวใช้กำลังใช้ตัวให้องค์ชายใหญ่แคว้นซีหลิงหรือว่าหวินเจ๋อที่นอนป่วยติดเตียงสาวใช้คุยกันว่านางเอกจะเลือกคู่ครองก็มีเพียงองค์ชายใหญ่ที่ไปไม่ได้เพราะป่วยหวินเจ๋อได้ยินก็ลุกมาบีบคอสาวใช้พระเอกกำลังจะหนีก็เจอนางเอกมาดักรอนางเอกบอกว่าพระเอกไม่มีทางหนีพ้นนี่คือพรหมลิขิตของเราจนพระเอกบอกว่านางเอกน่าจะป่วยมากกว่ามั้งขายขำนะเนี่ยหวินเจ๋อที่จำเรื่องราวในอดีตได้รู้ว่านางเอกจะเลือกคู่ครองก็เพราะตามหาพระเอกเลยวาดรูปพระเอกแล้วสั่งให้คนรับใช้ไปเฝ้านางเอกอย่างใกล้ชิดถ้าเจอพระเอกให้รีบรายงานทันทีแล้วก็บอกให้ไปปล่อยข่าวว่าราชาซีหลิงหรือพ่อของหวินเจ๋อล้มป่วยและรักษาไม่ได้ส่วนตัวเองจะไปดูแลอาการป่วยด้วยตัวเองนางเอกชวนพระเอกพนันลูกเต๋าใครได้แต้มน้อยชนะถ้าพระเอกชนะจะปล่อยพระเอกไปแต่ถ้านางชนะพระเอกต้องอยู่กับนางห้ามหนีไปไหนพระเอกเปิดเขย่าลูกเต๋า5ลูกเปิดออกมาได้แค่1แต้มนางเอกหยิบลูกเต๋ามาแอบบีบจนแหลกคามือแล้วเอาใส่ถ้วยพอเปิดออกมานางก็เลยได้0แต้มจ้าทำพระเอกอ้าปากค้างชี้หน้าว่านางเอกโกงแล้วพระเอกก็ทำท่าจะหนีแต่ถูกทหารหญิงจับมามัดตัวไว้นางเอกพาราชามาดูตัวราชาก็ถามว่าแน่ใจหรอเพราะพระเอกอยู่ในชนชั้นต่ำสุดนางเอกก็บอกให้ราชาช่วยหาวิธีคุยกับราชินีให้ทีในงานเลือกคู่ครองพระเอกถูกจัดฉากให้ปลอมตัวเป็นองค์ชาย7พร้อมองค์ชายจากซีหลิงอีก3คนราชินีประกาศให้ทุกคนแสดงความสามารถออกมาให้นางเอกพอใจคนแรกมีความสามารถในการปักคนที่2วาดรูปคนที่3เล่นดนตรีได้ส่วนพระเอกมีความสามารถในการกินข้าวขายขำมากเลยทุกคนขำไม่ไหวพวกองค์ชายแขวะว่าเพราะมีความสามารถในการกินราชาซีหลิงเลยไม่ยอมพูดแล้วก็ไม่ยอมให้เจอพระเอกเลยนะนางเอกแก้เกอบอกราชินีว่าที่พระเอกพูดถึงหมายถึงการกินอย่างมืออาชีพว่าแล้วพระเอกก็เริ่มกินโชว์ราชินีถึงกับกุมขมับบอกพระเอกให้ออกไปได้พระเอกแลบลิ้นใส่นางเอกแต่นางเอกสั่งให้หยุดบอกว่านางจะเลือกคนนี้ราชินีไม่เอาบอกว่าพระเอกเป็นหน้าเป็นตาให้แคว้นตงหลันไม่ได้แต่นางเอกก็ไม่ยอมราชินีลุกออกไปนางเอกก็ส่งซิกให้ราชาไปช่วยพูดพวกองค์ชายมาว่านางเอกตาถั่วที่เลือกคนนี้บอกว่าตอนนี้ตำแหน่งราชาของซีหลิงถูกหวินเจ๋อชิงไปแล้ว 90% พวกองค์ชายวางแผนจะเป็นราชบุตรเขยของตงหลันตอนนี้ก็สิ้นหวังแล้วจ้าพระเอกกำลังจะหนีแต่ถูกนางเอกใช้มีดจ่อคอบังคับให้แต่งงานให้
ได้ราชครูที่แอบดูอยู่ยิ้มเจ้าเล่ห์แล้วเดินจากไปนางเอกสกัดจุดแล้วสั่งพระเอกให้รออยู่ตรงนี้นางเอกมหาราชินีบอกจะฝึกพระเอกให้เชี่ยวชาญทุกเรื่องทั้งยิงธนูขี่ม้าฟันดาบแต่ถ้าทำไม่ได้ก็จะเลือกราชบุตรเขยคนอื่นราชินีตกลงและให้เวลา1 เดือนถ้านางเอกทำไม่ได้ให้นางเอกแต่งงานกับองค์ชายรองซีหลิงนางเอกกลับมาเจอพระเอกยังอยู่ท่าเดิม ว่านอนสนง่ายจริงๆนางเอกคิดในใจว่านางเคยเลือกราชบุตรเขย3 คนแต่ทุกคนตายกระทันหันก็เลยกลัวว่าพระเอกจะเจอชะตากรรมเดียวกันราชครูมาเข้าเฝ้าราชินีถามความเห็นเกี่ยวกับพระเอกราชครูก็บอกว่านางเอกหลักแหลมฉลาดมองคนไม่ผิดหรอกราชินีได้ยินข่าวที่ผู้บัญชาการทหารหลวงเปลี่ยนคนราชครูก็บอกว่าจะมารายงานเรื่องนี้บอกแม่ทัพหลิวอดีตผู้บัญชาการทุจริตติดสินบนตอนนี้โดนคุมตัวแล้วบอกราชินีให้วางใจเพราะแม่ทัพหลี่ที่รับตำแหน่งใหม่เป็นเพื่อนตัวเองจะไม่ทำให้ราชินีผิดหวังแน่นอนหมอหลวงมาตรวจร่างกายพระเอกแล้วรายงานว่าปกติดีแต่นางเอกสงสัยว่าทำไมพระเอกเหงื่อออกและอ่อนแอหมอหลวงบอกว่าถ้านางเอกไม่ไว้วางใจเดี๋ยวจัดยาให้พระเอกกินพระเอกบ่นว่าตัวเองไม่ได้แก่นะยังแข็งแรงแล้วถามว่าหรือนางเอกจะอยากลองนางเอกหน้าทะเลนถามกลับว่าลองได้จริงปะลองอะไรกันคะทุกคนนางเอกคลายจุดให้พระเอกแล้วบอกว่าการจะเป็นราชบุตรเขยต้องทำเป็นทุกอย่างทั้งงานบ้านและสู้รบแล้วก็จัดโปรแกรมเรียนให้พระเอกรัวๆไปเลยค่ะพระเอกบอกไม่เรียนนางก็หยิบเข็มขึ้นมาขู่จนพระเอกต้องยอมหมอหลวงมารายงานราชครูว่าตรวจดูแล้วพระเอกไม่ได้ป่วยแล้วก็ไม่เคยเห็นนางเอกใส่ใจใครขนาดนี้มาก่อนพระเอกต้องได้เป็นราชบุตรเขยแน่ราชครูคิดในใจว่าสมแล้วที่เป็นคนที่ตัวเองเลือกเพราะไม่กี่วันก็ทำให้นางเอกหลงหัวปักหัวปั๊มสวรรค์เข้าข้างตัวเองให้ทำการใหญ่สำเร็จแน่ตัวร้ายปะเนี่ยนางเอกนั่งดูพระเอกเรียนเย็บปักอย่างชื่นชมจู่ๆมีเด็กหญิงหรือว่าเสี่ยวเฟิ่งหวงที่เป็นลูกของทั้งคู่ในชาติที่แล้วพูดว่าสมแล้วที่เป็นพ่อแม่ที่ตัวเองเลือกนางเอกตกใจถามว่าน้องมาจากไหนเสี่ยวเฟิ่งหวงบอกว่ามาจากที่ไหนก็มาจากที่นั่นแหละแหมกวนจริงเสี่ยวเฟิ่งหวงทักว่าพระเอกจะปักโดนมือแล้วนางเอกก็เลยรีบเข้าไปดูด้วยความเป็นห่วงพอนางเอกหันกลับไปดูเสี่ยวเฟิ่งหวงก็หายไปนางเอกบอกพระเอกเป็นราชบุตรเขยและในอนาคตต้องเป็นราชาแห่งตงหลันแต่พระเอกบอกไม่สนใจแค่อยากสอบเป็นขุนนางเพื่อช่วยเหลือราษฎรนางเอกลุกขึ้นยืนปรบมือบอกว่าสามารถเป็นทั้งขุนนางกับราชบุตรเขยเลยก็ได้นะพระเอกบอกว่าตามกฎบรรพชนวังหลังห้ามก้าวก่ายราชกิจนางเอกบอกว่าก็ให้ทำเหมือนปีนั้นหรือว่าชาติก่อนที่ตัวเองเป็นมหาเสนาบดีดูแลราชกิจพระเอกจำอดีตไม่ได้ก็งงว่ามันปีไหนวะนางเอกบอกงั้นเรื่องนี้ให้เอาไว้ก่อนแล้วสั่งแม่นมให้พาพระเอกไปเรียนทำกับข้าวนางเอกมานั่งคิดเรื่องที่พระเอกไม่มีความทรงจำชาติก่อนเลยจู่ๆเสี่ยวเฟิ่งหวงก็โผล่มาอีกจนนางเอกตกใจแต่นางเอกก็คุ้นหน้ามากเสี่ยวเฟิ่งหวงชี้ไปที่ครัวบอกกระทะจะระเบิดแล้วนางเอกวิ่งไปก็เจอพระเอกหน้าตามอมแมมเพราะว่าเทน้ำใส่น้ำมันที่กำลังเดือดจนกระทะบึ้มพระเอกชานแล้วพอไปฝึกยิงธนูนางเอกก็จับมือสอนอย่างใกล้ชิดพระเอกเขินจนหูแดงไปหมดนางเอกมายืนดูที่โต๊ะหินอ่อนเสี่ยวเฟิ่งหวงก็โผล่มาอีกบอกสงสารที่พระเอกฝึกจนมือแดงไปหมดบอกถ้าเป็นตัวเองมีโอกาสก็จะหนีเลยแล้วเสี่ยวเฟิ่งหวงก็หายตัววับไปอีกส่วนพระเอกก็เริ่มคิดจะหนีจริงแต่พอจะหนีก็เจอนางเอกมาดักไว้พระเอกจะหนีไปอีกทางก็เจอนางเอกมาดักไว้อีกเหมือนเดิมพระเอกจะปีนกำแพงนางเอกก็ตะโกนบอกอย่าหนีเลยนะตัวเองเหนื่อยจะตามแล้วพระเอกบอกว่าถ้าไม่อยากให้หนีนางเอกก็ปล่อยตัวเองไปสิแต่พอจะเดินก็สะดุดล้มแล้วนางเอกก็เข้าไปรับทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันค่ะแล้วนางเอกก็ก้มลงจูบพระเอกโอ้โหชาตินี้นางเอกแมนเวอร์พระเอกโวยวายหาว่านางเอกทำเกินไปแล้วนางเอกบอกว่าพระเอกเป็นของตัวเองจะจูบก็ไม่เห็นจะเป็นไรเดินเข้ามางอพระเอกถึงในห้องบอกถ้าพระเอกโกรธก็จูบนางคืนก็ได้พระเอกสะบัดมือออกนางเอกให้พระเอกถามใจตัวเองดูว่าเกลียดนางจริงไหมบอกถึงตอนนี้จะอยู่ในต่างมิติกันฐานะกับสถานภาพก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ให้คิดดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างทั้งคู่พระเอกจำอะไรไม่ได้แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรจริงหรอถึงตอนนี้พระเอกลืมจำภาพที่ตัวเองจูบนางเอกชาติก่อนได้แล้วแต่สาวใช้มารายงานว่าราชินีเสด็จมาวินเจอร์ได้ขึ้นเป็นราชาซีหลิงสาวใช้ทำถ้วยชาตกแตกวินเจอร์ก็ใช้ดาบปาดคอจนตายนี่ก็โคตรโหดราชินีบอกนางเอกว่าราชาซีหลิงคนเก่าจู่ๆก็ล้มป่วยแล้วก็ตายไปวินเจอร์ที่เป็นองค์ชายใหญ่ขึ้นสืบทอดบัลลังก์ต่อตอนนี้ซีหลิงเป็นแคว้นบริวารของตงหลันแต่พอวินเจอร์ขึ้นครองบัลลังก์ก็ระดมกำลังคนมาจากชายแดนซึ่งเป็นเรื่องแปลกมากนางเอกบอกว่าการตายของราชาซีหลิงคนก่อนก็ผิดปกติแต่บอกราชินีว่าไม่ต้องกังวลเพราะตงหลันมีกำลังพลที่เข้มแข็งแล้วก็ยังมีปิ่นหลวนห่วงคุ้มครองราชินีชมนางเอกว่าดีทุกอย่างยกเว้นเรื่องเลือกสามีนี่แหละนางเอกบอกว่านางชอบพระเอกจริงๆต่อให้ไม่ได้เป็นองค์ชายเป็นแค่คนธรรมดาก็ยังจะเลือกพระเอกยืนฟังอยู่ข้างนอกได้ยินที่นางเอกพูดทั้งหมดส่วนวินเจอร์ตอนนี้มันรู้แล้วว่าพระเอกปรากฏตัวขึ้นมาแล้วพระเอกนอนคิดถึงสิ่งที่นางเอกพูดเรื่องที่อยากแต่งงานกับภาพที่นางเอกจูบตัวเองบอกว่าตอนตื่นก็เห็นแต่หน้า
น้านางเอกพอหลับนางเอกก็ยังวนเวียนอยู่ในหัวนางเอกชมพระเอกว่าฝีมือปักผ้าสวยมากถามว่ายินดีจะมาเป็นราชบุตรเคยไหมพระเอกบอกตัวเองไม่อยากยุ่งกับราชวงศ์แต่ก็ดูเหมือนว่าจะชอบนางเอกเข้าแล้วจนนางเอกร้องไห้ดีใจบอกรู้อยู่แล้วว่าทั้งคู่เป็นเนื้อคู่และตัวเองไม่ต้องใช้อำนาจบังคับพระเอกราชครูก็นั่งคำนวณแล้วก็บอกว่าถึงเวลาเตรียมพร้อมแล้วพร้อมอะไรก่อนราชินีประเมินผลงานเย็บปักและทำอาหารของพระเอกซึ่งทำได้อย่างดีส่วนราชาก็บอกว่าฝีมือการขี่ม้ายิงธนูของพระเอกก็ดีเยี่ยมสรุปว่าพระเอกมีคุณสมบัติในการเป็นราชบุตรเขยแล้วราชินีอนุญาตให้กำหนดงานแต่งเป็นวันที่15เดือนหน้าพร้อมจัดงานวันเกิดครบรอบ20ปีของนางเอกไปเลยนางเอกลองชุดแต่งงานสีแดงเสี่ยวเฟิ่งหวงก็มาชมว่าท่านแม่สวยมากนางเอกบอกเสี่ยวเฟิ่งหวงโผล่มาทีไรพระเอกเกิดเรื่องทุกทีเสี่ยวเฟิ่งหวงบอกตอนนี้พ่อกับแม่รักกันแล้วนี่แล้วก็งอนที่นางเอกไม่ยอมฟังนางเอกคิดถึงสิ่งที่ตรงหัวพูดว่าคนที่ไม่ควรจะมาก็จะมาแล้วก็จำได้ว่าเสี่ยวเฟิ่งหวงคือลูกนางแต่พอจะพูดเสี่ยวเฟิ่งหวงก็หายตัวไปแล้วราชครูเข้ามาในห้องพระเอกพอพระเอกตื่นมาราชครูก็ชมว่าฝีมือการแสดงของพระเอกเยี่ยมยอดบอกที่มาวันนี้เพื่อให้พระเอกลอบสังหารราชินีซะเพราะโอกาสมาถึงแล้วจนพระเอกตกใจราชครูบอกว่าเราวางแผนกันไว้แต่แรกแบบนี้นี่พระเอกแกล้งเล่นละครตามน้ำบอกเพิ่งตื่นเลยสับสนนิดหน่อยถามราชครูว่าถึงเวลารอบสังหารแล้วหรอราชครูบอกว่าพระเอกได้เป็นว่าที่ราชบุตรเขยมีโอกาสได้เจอราชินีบ่อยครั้งต้องวางกลยุทธ์ให้รอบคอบแบบเทพไม่รู้ผีไม่เห็นพระเอกคิดในใจว่าราชครูกับองค์ชาย7ของแคว้นซีหลิงสมคบคิดกันมานานแล้วราชครูย้ำว่าตัวเองลงมือสังหารว่าที่ราชบุตรเขย3คนก่อนเพื่อปูทางให้พระเอกหวังว่าพระเอกจะไม่ล้มเลิกกลางคันพระเอกก็บอกว่าไม่มีทางแค่กำลังคิดหากลยุทธ์อยู่ราชครูบอกว่าหลังงานสำเร็จตัวเองได้เป็นจักรพรรดิแคว้นตงหลันก็จะส่งกองทัพไปช่วยพระเอกให้กลับเป็นจักรพรรดิแคว้นซีหลิงแน่นางเอกเห็นว่ามีคนน่าสงสัยจะเดินตามแต่พระเอกเอามือมาแตะบ่าจนเกือบจะถูกนางเอกชกเพราะคิดว่าเป็นคนร้ายนางเอกถามว่าเห็นคนแปลกๆเดินผ่านไปไหมแต่พระเอกก็บอกไม่มีตัวเองได้ยินเสียงเลยเดินมาดูพระเอกไม่ยอมบอกเรื่องราชครูกับนางเอกเพราะคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยอยากใช้เวลาคิดนางเอกบอกว่าในวังส่งชุดแต่งงานมาแล้วให้พระเอกไปลองด้วยพระเอกใส่ชุดแต่งงานสีแดงนางเอกก็บอกจะลงโทษพระเอกที่ล่วงเกินนางโดยให้พระเอกล่วงเกินอีกครั้งว่าแล้วก็โผล่ไปกอดพระเอกเลยค่ะคนร้ายปลอมตัวมาเป็นบ่าวรับใช้บอกพระเอกว่านางเอกให้เอาขนมมาให้พอได้โอกาสคนร้ายก็ใช้มีดแทงแต่พระเอกหลบทันนางเอกเข้ามาช่วยใช้ดาบจ่อคอคนร้ายบังคับให้พูดว่าใครบงการแต่คนร้ายก็ชิงฆ่าตัวตายซะก่อนนางเอกแอบคิดว่าคนร้ายจะเกี่ยวข้องกับวินเจอร์ไหมนะวินเจอร์ก็คว้างถ้วยชาใส่ลูกน้องเลยเพราะว่าฆ่าพระเอกไม่สำเร็จฝีมือมันจริงๆลูกน้องบอกว่าตัวเองจับองค์ชาย7ตัวจริงได้แล้วก็รู้ความลับมาเรื่องนึงนางเอกเดินมากับพระเอกเห็นพระเอกหน้าบึ้งก็บอกให้ยิ้มพระเอกฝืนยิ้มจนนางเอกบอกว่าน่าเกลียดกว่าตอนร้องไห้ไปอีกพระเอกกำลังจะพูดความจริงแต่ราชครูก็เดินมาบอกว่าเห็นดาวจื่อเว่ยส่องแสงแต่มีดาวพิฆาตมารังแกเป็นลางบอกเหตุว่าราชินีจะมีเคราะห์ตัวเองเป็นห่วงเลยมาขอเข้าเฝ้าพอเห็นว่าราชินีปลอดภัยดีก็หายห่วงนางเอกบอกทั้งตัวเองกับราชินีเห็นว่าราชครูทำเพื่อตรงหลันมากแค่ไหนราชครูยังบอกว่าอีก3วันราชินีจะจัดงานเลี้ยงให้ขุนนางถึงตอนนั้นตัวเองจะรวบรวมปราณม่วงจากบูรพามากำจัดลางร้ายออกไปด้วยแล้วก็ลากลับนางเอกหันมาถามว่าเมื่อกี้พระเอกจะพูดอะไรกับนางพระเอกก็บอกให้นางระวังราชครูไว้นางเอกยิ้มแล้วก็พยักหน้าแต่ว่าราชครูแอบฟังจ้าแล้วก็บอกว่าเหมือนที่หวินเจอคาดไว้จริงๆคือตัดภาพไปก่อนหน้านี้หวินเจอไปหาราชครูบอกว่าพระเอกคือตัวปลอมจ้าองค์ชาย7ตัวจริงตายเพราะโรคร้ายตอนเดินทางมาตรงหลันที่ผ่านมาราชครูติดต่อกับองค์ชาย7ด้วยจดหมายมาตลอดก็เลยโดนหลอกที่ตัวเองมาก็เพื่อช่วยราชครูและกับปิ่นหลวนหวงและชีวิตของพระเอกนางเอกราชครูจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แคว้นตงหลันทหารรับใช้ที่เดินผ่านพระเอกนางเอกส่งซิกให้พระเอกเลยบอกให้นางเอกไปเฝ้าราชินีก่อนจะไปทำธุระเดี๋ยวตามไปทหารยื่นยาพิษที่ราชครูฝากมาให้บอกให้ผสมลงไปในเหล้าหรือชาก็ได้แล้วทหารก็วิ่งกลับมารายงานราชครูบอกว่าเอาผงแสลงใจให้พระเอกไปแล้วราชครูจัดการฆ่าปิดปากทหารแล้วยัดป้ายคำสั่งไว้ในเสื้อพระเอกตามมาเข้าเฝ้าราชินีที่กำลังจัดเลี้ยงให้พวกขุนนางอยู่ในนั้นมีราชครูด้วยนางเอกบอกให้พระเอกรินเหล้าให้ราชินีราชครูก็คว้างส้มใส่จอกเหล้าจนเหล้าหกบอกในเหล้ามียาพิษราชาถามทันทีว่าใครคือตัวการราชครูก็บอกว่าพระเอกนั่นแหละคือผู้ร้ายตัวจริงราชินีสั่งให้ค้นตัวพระเอกนะแต่นางเอกออกมาปกป้องพระเอกก็พูดว่าตัวเองมียาพิษอยู่ห่อหนึ่งจริงๆแล้วหยิบผงแสลงใจออกมาบอกคนของราชครูเป็นคนเอามามอบให้แต่ราชครูปฏิเสธจ้า
พระเอกเล่าแผนการของราชครูทั้งหมดแต่แน่นอนว่ามันก็ไม่ยอมรับง่ายๆจังหวะนี้มีทหารมารายงานว่าเจอศพใกล้ตัวนางเอกมีป้ายคำสั่งหน่วยสอดแนมซีหลิงอยู่ที่ศพด้วยราชครูบอกพระเอกไม่ใช่องค์ชาย7แต่เป็นไส้ศึกที่ถูกส่งมาก่อนหน้านี้อยู่ในสำนักศึกษาแต่ตอนนี้มาซุ่มอยู่ข้างกายนางเอกราชินีเลยถามหาหลักฐานราชาเลยนำทหารมาค้นห้องพระเอกเจอจดหมายที่มีตราประทับจากแคว้นซีหลิงซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่มจริงๆราชครูคือจัดฉากไว้แล้วก็ยังพูดด้วยนะว่าดาวจืดไว้ส่องแสงแต่มีดาวพิฆาตมารังแกเป็นลางบอกเหตุซึ่งคนในคำทำนายก็คือพระเอกแล้วก็ขอร้องให้ราชินีประหารพระเอกซะนางเอกค้านบอกอย่าเพิ่งฟังความข้างเดียวให้สืบหาความจริงแต่ราชครูบอกว่าปล่อยพระเอกไปไม่ได้ราชาเสนอให้มัดตัวพระเอกไว้และทำการสอบสวนก่อนคืนหนึ่งนางเอกบอกว่าถ้าสืบแล้วพระเอกมีเจตนาไม่ดีนางจะเป็นคนฆ่าพระเอกด้วยมือตัวเองนางเอกสั่งให้ทหารมัดตัวพระเอกแล้วนำตัวกลับไปที่จวนระหว่างทางพระเอกเรียกนางเอกก็เลยใช้มีดจ่อคอแล้วบอกว่าพระเอกจะพูดได้ก็ต่อเมื่อตัวเองถามราชครูแอบดูอยู่นางเอกถามว่าพระเอกเป็นไส้ศึกจริงไหมพระเอกบอกถ้านางไม่เชื่อใจตัวเองก็ไม่มีอะไรจะแก้ตัวแล้วนางเอกบอกว่าไม่รู้จริงๆว่าพระเอกเสแสร้งแสดงละครหรือเปล่าพูดต่อว่านางตาบอดมาตลอดถึงขั้นยอมขัดใจราชินีเพื่อคนแบบพระเอกวันนี้พระเอกต้องถูกสับเป็นหมื่นๆชิ้นราชครูที่แอบดูอยู่ก็สงสัยว่าหรือพระเอกจะโดนบังคับให้เป็นราชบุตรเขยจริงๆเนี่ยนางเอกกับพระเอกตีกันชุดใหญ่นางเอกด่าว่าสิ่งที่นางเกลียดที่สุดก็คือคนหลอกลวงส่วนพระเอกก็ส่วนว่านางเอกเป็นผู้หญิงชั่วช้าเล่นสนุกกับความรู้สึกของตัวเองยอมรับว่าตัวเองเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดนางเอกบอกว่าทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายแล้วก็ใช้มีดแทงพระเอกราชครูที่แอบดูอยู่ก็เสยะยิ้มด้วยความพอใจนางเอกสั่งให้ทหารเอาศพพระเอกไปทิ้งหลังเขาให้เป็นอาหารสุนัขจรจัดซะราชครูมารายงานหวินเจ๋อว่าพระเอกตายแล้วบอกเห็นกระตาหวินเจ๋อบอกว่าชาตินี้พระเอกนางเอกไม่มีความทรงจำเสียดายที่ไม่ได้ฆ่าพระเอกด้วยมือตัวเองราชครูบอกว่ายังเหลืออีกคนที่หวินเจ๋อฆ่าได้หวินเจ๋อเลยบอกให้เก็บนางเอกไว้ก่อนจะค่อยๆทรมานแล้วฆ่าทิ้งจะได้เห็นว่าใครกันแน่เป็นคนชนะคนสุดท้ายราชครูมาเข้าเฝ้าราชินีบอกจะมารายงานเรื่องความลับของราชวงศ์ราชินีบอกให้พูดออกมาเลยราชครูเลยบอกว่าเหตุที่เกิดในงานเลี้ยงวันนั้นน่ะที่นางเอกพาตัวพระเอกไปแล้วฆ่าอย่างเด็ดขาดถือว่านางเอกมีคุณธรรมสูงส่งเลยขอให้ราชินีจัดงานวันเกิดอายุครบ20 ปีและให้นางเอกสืบทอดปิ่นหลวนห่วงและแต่งตั้งเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ซะวินเจอกับราชครูก็ไปรวบรวมกำลังทหารเพื่อก่อกบฏราชามาบอกข่าวที่ราชครูเสนอจัดงานครบรอบวันเกิดและแต่งตั้งเป็นผู้สืบทอดแล้วก็ยื่นปิ่นหลวนห่วงให้นางเอกวินเจอนะเตรียมม้าศึกและอาวุธมาหลายปีออกคำสั่งให้พวกทหารยึดตรงหลันให้ได้พวกทหารตะโกนเสียงก้องเลยจ้าว่าซีหลิงต้องมีชัยสาวใช้มาช่วยนางเอกแต่งตัวด้วยชุดแดงพร้อมเครื่องประดับอย่างอลังการนางเอกให้สาวใช้ออกไปแล้วเดินมาดูชุดแต่งงานของทั้งคู่คิดถึงวันที่ทั้งคู่ไปลองชุดแล้วพระเอกอุ้มนางเอกไปที่ห้องนอนแล้วก็ได้อุ่นเตียงกันมีแค่เสียงเสี่ยวเฟิ่งห่วงถามนางเอกว่าจะได้ขึ้นเป็นราชินีแล้วยังเสี่ยวเฟิ่งห่วงบอกว่าชาตินี้ตัวเองคือหลวนเฟิ่งที่ต้องมาเกิดบนโลกนี้และจะสืบทอดตำแหน่งราชินีแต่ว่าอยากอยู่กับพระเอกนางเอกแบบนี้มากกว่าแล้วเสี่ยวเฟิ่งห่วงก็หายตัวไปนางเอกเข้ามาในงานพิธีราชินีพร้อมพวกขุนนางดื่มฉลองให้กับนางเอกราชครูก็เดินออกมาจะดื่มให้นางเอก3 จอกนางเอกไม่ไว้หน้าบอกถ้าจะดื่มแค่3 จอกให้ถอยไปซะราชครูยอมถอยแต่แค้นจนบีบจอกเหล้าไว้แน่นเลยราชครูเดินมาบอกแม่ทัพว่าให้นำคนไปสนับสนุนที่ประตูวังทันทีที่หวินเจ๋อมาถึงก็ให้เปิดประตูวังทันทีส่วนที่จวนแม่ทัพพระเอกยืนถือปิ่นหลวนห่วงมีแม่ทัพคุกเข่ารอรับคำสั่งคือปิ่นหลวนห่วงเป็นตัวแทนราชินีไงพระเอกเลยออกคำสั่งได้ด้านนอกวังหวินเจ๋อนำกำลังทหารฆ่าคนของตงหลันพอมาถึงหน้าประตูวังทหารกบฏคุกเข่ารายงานว่าราชครูรออยู่หวินเจ๋อก็ประกาศว่าใครจับนางเอกได้จะมีรางวัลให้อย่างงามทหารมารายงานราชินีว่าประตูวังโดนหวินเจ๋อตีแตกส่วนทหารรักษาพระองค์ก็ก่อกบฏราชครูเผยตัวตนลุกขึ้นมาใช้ดาบฆ่าทหารราชินีถามว่าหรือราชครูก็จะเอาด้วยราชาบอกราชครูละเมิดกฎเกณฑ์แต่ราชครูหัวเราะบอกว่าอยากให้พวกราชวงศ์ชั้นสูงตายกันไปให้หมดพระเอกขี่ม้านำกำลังทหารเข้ามาหวินเจ๋อเองก็นำกำลังคนมาถึงท้องพระโรงแล้วบอกนางเอกว่าได้เจอกันอีกครั้งนางเอกบอกไม่ว่าจะไปที่ไหนหวินเจ๋อก็ชอบก่อปัญหาอยู่นั่นตอนนี้ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างจำกันได้นางเอกบอกว่าไม่แปลกใจที่ช่วงนี้ราชครูแปลกไปที่แท้ก็ไปขึ้นเรือโจรของหวินเจ๋อราชครูบอกให้นางเอกส่งปิ่นหลวนห่วงมาแต่นางเอกยืนกอดอกย้อนถามว่าไม่สงสัยจริงดิว่าทำไมนางฆ่าพระเอกไปง่ายๆที่จริงแล้วพระเอกนางเอกเตรียมกันจ้าตอนนั้นราชครูหลงเชื่อนางเอกบอกดีนะที่นางเตรียมกันไว้แต่แรกภาพตัดไปตอนที่นางเอกไปหาพระเอกในถ้ำแล้วยื่นปิ่นหลวนห่วงให้บอกนี่คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ทั้งคู่กลับไปได้แต่นางยังหาวิธีใช้งานไม่เจอพระเอกงงนางเอกเลยบอกว่าจ
ริงๆแล้วทั้งคู่ไม่ได้อยู่ที่นี่และทั้งคู่มีลูกสาวด้วยแต่พูดไปพระเอกคงไม่เชื่อพระเอกบอกว่าตัวเองเชื่อเพราะครั้งแรกที่เจอก็รู้สึกสนิทสนมเหมือนรู้จักกันมานานนางเอกบอกว่าตอนนี้กองกำลังในวังส่วนใหญ่อยู่ในการควบคุมของราชครูให้พระเอกใช้ปิ่นนี้เคลื่อนกำลังทหารที่เหลือเข้าวังให้ทันในงานวันเกิดของนางตัดภาพมาที่ปัจจุบันราชครูชี้หน้าด่ากรัดไปทั่วบอกตัวเองโดนรังแกวินเจอร์บอกว่าถึงพระเอกไม่ตายก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าวินเจอร์นำกองกำลังมาล้อมไว้หมดแล้วนางเอกกลับบอกว่ากำลังเสริมของตงหลันมาถึงแล้วจ้าวินเจอร์บอกว่าให้ส่งปิ่นหลวนห่วงมาไม่งั้นจะใช้เลือดล้างตงหลันแต่มีเสียงพระเอกตะโกนขึ้นมาว่าปิ่นหลวนห่วงอยู่ที่ข้าพระเอกเดินเข้ามาพร้อมคนแต่วินเจอร์ก็ใช้มีดจ่อคอจับนางเอกเป็นตัวประกันบังคับให้พระเอกส่งปิ่นล้วนห่วงมาให้บอกจะนับถึง3บอกว่าที่ผ่านมาพระเอกสู้ตัวเองไม่ได้พระเอกก็แค่ดวงดีเท่านั้นให้พระเอกคุกเข่าแล้วส่งปิ่นมาซะพระเอกยอมเดินเข่าเข้ามาหาวินเจอร์แต่โดนถีบกระเด็นวินเจอร์ก็สั่งให้เดินเข่ามาอีกครั้งพอวินเจอร์เอื้อมมือจะไปหยิบปิ่นนางเอกก็ส่งซิกให้พระเอกนางเอกสลัดตัวหลุดแล้วแย่งดาบไปปาดคอราชครูส่วนพระเอกใช้ปิ่นแทงวินเจอร์จนกระอักเลือดตอนนี้ปิ่นก็มีแสงสีเขียวประกายขึ้นมาปุโรหิตตรงหัวที่นั่งหลับตาอยู่ลืมตาขึ้นมาแล้วบอกพระเอกนางเอกจะกลับมาแล้วภาพตัดกลับไปที่ราชวงศ์อู่พระเอกนั่งเฝ้านางเอกที่นอนสลบอยู่มีเบบีเสี่ยวเฟิ่งห่วงนอนอยู่ข้างๆส่วนนางเอกอยู่ในห้วงมิติยังหาทางออกไปไม่ได้ตะโกนบอกให้พระเอกรอบอกว่าตัวเองจะต้องกลับไปได้แน่ส่วนที่ปัจจุบันพระเอกร้องไห้จับมือนางเอกมาแนบแก้มบอกให้นางเอกรีบฟื้นมาดูความน่ารักของเสี่ยวเฟิ่งห่วงที่หน้าเหมือนนางเอกมากในที่สุดประตูมิติก็เปิดออกเสี่ยวเฟิ่งห่วงเดินเข้ามายื่นมือให้นางเอกจับบอกให้ตามมาในที่สุดนางเอกก็ลืมตาขึ้นมองไปที่เบบีเสี่ยวเฟิ่งห่วงที่นอนข้างๆแล้วหันมาบอกว่าเราทั้งคู่ตกลงกันแล้วนี่นาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วทั้งคู่ก็จูบกันอย่างหวานแล้วก็จบค่ะสรุปนี้มันคือ การไปทัวร์มิติของพระเอกนางเอกใช่ไหมแกฮะใช่ไหมทุกคนแต่ก็ดีนะที่มันจบดีแต่ตอนจบแบบว่าสั้นห้วนมากมันจะรีบจบไปไหนก่อนคะขยายให้มันแบบว่าซาบซึ้งเข้าใจเพิ่มกว่านี้อีกนิดหนึ่งก็ได้นะค่ะเรื่องนี้นะคะทั้งหมดก็ประมาณนี้นะเรื่องนี้กุ๊กไก่ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปต่อเรื่องหน้ากันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ